สดีค่ะโอเคตอนนี้น้องปลาก็อยู่ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์คนี่ตรงนี้เนาะอยู่เส้นเดียวกับวัดตะโกนะครับวัดหลวงพ่อรวยใช่ไหมน้องฟ้าตอนนี้น้องฟ้ามาถึงแล้ววันนี้เราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วซึ่งเราเคยพามาแล้วรอบหนึ่งใช่ปะแต่ตอนนั้นเขายังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยววันนี้เรามาเขาสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมปลาน้องฟ้าปะข้างนอกก็จะเป็นไลออนเนาะสิงโตใช่ไหมน้องฟ้าปะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเดี๋ยวพอจะไปซื้อตั๋วแล้วว่าเท่าไหร่ตอนนี้น้องฟ้าได้ตั๋วแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่2เด็ก1ทั้งหมด250 บาทน้องอิงฟ้า50 บาทพ่อกับแม่คนละ100ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันขอบคุณครับไปบริเวณลานตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับกว้างมากนี่ถึงซึ่งก่อนหน้านั้นเรามาตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะนี่ข้างบนก็จะเป็นสวนอาหารปะนี่จะสามารถขึ้นไปได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนเราค่อยเดินออกมาข้างนอกกันก็นี่ผู้ใหญ่2เด็กไปส่วนบัตรด้านนี้ได้ค่ะตรงนี้ก็จะนั่งรับประทานอาหารได้นะบริเวณนี้นี่ว้าวเข้ามาแล้วแล้วเราไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างซึ่งก่อนหน้านั้นทริปที่ยิงฟ้ามาเขายังไม่เสร็จกันนี่อ๋อเขาจะให้เดินผ่านรถน้ำตรงนี้ที่เขาวางแผนไว้เองนี่ไงเป็นน้ำตกนี่ไงไปเดี๋ยวเราค่อยไล่ถ่ายรูปเดี๋ยวเราเดินดูสัตว์กันว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างจากทริปที่แล้วมีอุโมงค์ลอดน้องฟ้าอุโมงค์เหรอเป็นอุโมงค์ลอดนะเป็นถ้ำก็จะเป็นน้ำตกเนาะทั้งสองฝั่งนี่ไงสวยอ่ะจ้ะเดี๋ยวยิงฟ้าพาทัวร์ไปน้องฟ้าทัวร์พาพ่อไปทางไหนก่อนดีเริ่มจะมีโชว์แล้วนะเราต้องเริ่มจากฝั่งไหนไปยิงฟ้าพาทัวร์เลยวันนี้พ่อให้ฟ้าเป็นคนพานำเลยไปลุยบอกน้องไปหากระต่ายเธอจะไปหาเดี๋ยวบอกนะเธอจะไปหากระต่ายที่รักก่อนนะยิงไปพาเพื่อนไปนี่นักท่องเที่ยวกำลัง ทยอยเข้ามานะเยอะนะครับกว้างนะที่เดินก็จะเป็นแดดบ้างร่มบ้างนะครับนี่อิงฟ้าใส่หมวกไม่อ้อยก็ใส่หมวกก็ไม่ไกลจากบ้านของอิงฟ้านะครับมาก็ประมาณ10 โล 20 โลเพราะว่าอยู่เส้นเดียวกันเดินดูรอบๆกันว่ามีอะไรบ้างตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะของสวนสัตว์นี่เราเริ่มแล้วตัวนี้จะเป็นตัวนี้เป็นอะไรน้องฟ้าไลออนปะตัวนี้เป็นไลเกอร์เหรอนี่ไงตัวนี้จะเป็นไลเกอร์นี่นอนตัวเบลอเลยน้องฟ้าเขาหลับหรือเปล่ายิงของปลอมปะน่ะเหรอกำลังหลับเลยเขาให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยนะน้องฟ้าเอาปะยังเหรอไม่เอาปะเราไปต่อทางไหนไปทางนู้นข้างในก่อนไหมเขาออกมาข้างนอกไหนที่นั่งก็เยอะนะสำหรับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับนั่งพักผ่อนนะนี่ก็จะเป็นโต๊ะให้นั่งอย่างนี้เลยรับประทานอาหารได้สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปก็สามารถเข้าไปข้างในได้ถ่ายรูปกับไลเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นลานแสดงเหรอใช่ไหมแม่4 โมงใช่ปะมันก็จะเป็นรอบใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็นรอบของการแสดงใช่ปะตัวนี้ก็จะเป็นน้องฟ้าอ่านสิลูกสิงโตขาวน้องฟ้านี่ไงตอนมารอบนั้นพ่อไม่รู้ชื่อเพราะเขายังไม่ติดให้พ่ออะไรพ่ออ่านไม่ออกสิงโตขาวมีเสือด้วยอีกมานี่นี่โหอยู่กันใกล้ๆขนาดนี้เลยยิงฟ้าสวัสดีค่ะรู้ตัวเบลอเลยเนาะโอ้ยเขาทักทายคนนักท่องเที่ยวด้วยนะนี่ของกินก็เยอะนะนี่ของกินก็เยอะเดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวเราเดินดูก่อนรอบๆก่อนค่อยกินนี่โต๊ะดูโต๊ะนะ
โต๊ะเป็นโต๊ะไม้นะน่านั่งแล้วก็ร่มเย็นดีเดินเที่ยวได้ไม่เบื่อนะเพราะว่ามันของกินเยอะแล้วก็สัตว์ก็ค่อนข้างเยอะนะนี่ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็นอนอยู่เนี่ยหลับปุ้ยเลยนู่นเขานอนอยู่อ๋อนี่เป็นรอบแสดงนี่คือรอบแสดงชมฟรีบรรจุนี่ก็จะเป็นรอบอ้าวเหรอเราไม่ทันช้างแล้วเหรอถ้าช้างต้องอยู่นู่นใช่ปะนู่นเขานอนหลับปุ้ยอยู่ไปไปต่อไปเรื่อยๆทันอะไรทันลิงอุราอุตังอะนะนี่ที่นั่งเยอะมากก็จะเป็นซุ้มให้นั่งเยอะมากแดดแค่ไหนก็นั่งได้เนี่ยก็จะเป็นเลนเลยนะตรงนู้นอะไรแม่น้องฟ้าตรงนู้นอะไรอ่ะท้องทะเลอ๋อตัวนี้น้องฟ้ายังไม่เคยเรายังไม่เคยมาแล้วเราน่าจะไปทะลุผาช้างได้นู่นช้างอยู่นู่นให้เข้าหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาแพะแคะนั่นไงแพะแคะพ่อรู้จักแล้วนี่แล้วตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาซึ่งตรงคลิปที่แล้วเรายังไม่ได้มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างนี่กิ้งงูนี่ไงงูอันนี้กิ้งก่าเองตัวนี้กิ้งก่านี่ตรงนี้ฝั่งนี้เรายังไม่เคยเข้ามาแต่เราเดินว่ามีอะไรบ้างยิงเอาแม่เธอเข้าไปสิเองตัวนี้มีงูตัวนี้จะเป็นฝั่งงูนู่นนอนอยู่นู่นก็จะเป็นงูหลามทองนี่ไงมีชื่อด้วยนี่ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนั้นก็จะเป็นฟาร์มจระเข้ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเรายังไม่ได้ไปดูนี่กวางฟาโร่นี่ไงมีชื่อด้วยนะนี่กวางฟาโร่นี่ไงนู่นเขากินอะไรเป็นอาหารกินหญ้าปะกินหญ้านี่จะเป็นนกเรียเป็นสัตว์ที่เราไม่เคยเห็นเยอะเลยนะเข้ามาไว้ที่นี่ได้อะเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เยอะเด็กๆน้องๆแล้วก็ชอบมากเลยครับสำหรับที่ตรงนี้เนาะดูนู่นเสียงช้างตรงนี้เสียงช้างเดี๋ยวไปดูกันจะเป็นรอบ4 โมงก็จะแสดงช้างเนาะแต่เราไม่รู้ว่าจะทันไหมกลับเข้าสู่ที่พักนี่ฟ้าอยู่ไหนอ่ะนี่อาหาร50 บาทนี่อาหารได้ด้วยฟ้านี่ไงฟ้าอยู่นี่โชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ช้างเตะฟุตบอลนะดูสิหมายเลข 2พายภูผาหมายเลข 3พายคลอง 3ออกมาแล้วอนุญาตให้สวัสดีสวัสดีด้วยสวัสดีนะครับเป็นเสียงหวานมีประตูด้วยนะนี่ประตูคือตัวนี้วันนี้นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูก็คือนะครับน้องคลอง 3นี่แอคชั่นพร้อมไหมครับคลองขามาเลยพี่มาเลยนะครับเตะบอลได้แล้วมันจะเข้าไหมวันนี้ชุดเชือกละ3 ลูกวันนี้มอบให้คุณภูผาชุดก่อนนะครับมาลูกแรกภูผามาแล้วโอ้ยได้เลยจริงอ่ะลูกแรกยังไม่เข้านะครับต้องได้ด้วยทีนี้เป็นเจสปอร์ตยอดแฟชั่นนะครับมาแล้วครับเล็กมาเขาสอนช้างได้สูงมากเลยนะมาศิลปินดังเรื่องภูผามาให้ยังชูยังไม่หวังโอ้ยเข้านี่ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ลานแสดงช้างแล้วนะครับเราก็จะเดินดูรอบๆเนาะว่ามีอะไรไหนนกกระจอกเทศไม่ใช่พ่อไปดูมาแล้วไม่ใช่นกกระจอกเทศเธอเดี๋ยวไปอ่านใช่นกเลียนี่มันไม่มีหางเนี่ยดูเขาไม่มีหางฟ้านี่นกเลียน้องยิงแล้วเขากินอะไรเป็นอาหารนี่ไงมันจบน้ำแข็งอะสิตัวสูงกว่ายิงฟ้าอีกดูดิยิงฟ้าตัวสูงกว่ายิงฟ้าแล้วน่ะไม่พอยาวเหมือนกันเลยอ่ะตกลงเธอเป็นนกปะเนี่ยไปตรงนี้คืออะไรเฮ้ยเรายังไม่เคยมาเยอะเหมือนกันนะ
ตัวนี้นี่คือนกกระจอกเทศอยู่นี่นกกระจอกเทศอยู่นี่เองนี่อะไรอ่ะนี่อะไรแม่ ตัวนั้นไง น้องฟ้าหนูอะไรน้องฟ้านี่ไงน้องฟ้าชื่อว่าอะไรเหรอนี่เขาให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยนะนี่ไงนี่ไงยังไงเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยน้องฟ้าให้อาหารไหมเข้าอาหารไหมน้องฟ้าดูตัวเขาสิโอ้ใหญ่กว่ากระต่ายอีกอ่ะยิงน้องฟ้ามาให้ตัวนี้ดีกว่านี่ใกล้ชิดได้ด้วยนะดูสิดูนี่ดูเขานั่งดูสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวตกสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ดูใกล้ๆได้ด้วยนะดีอ่ะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินอะไรยังเอาโหขอจับหน่อยก็ไม่ได้ดูขาเขาเหมือนเป็ดเลยอะแต่ขากลางๆเหมือนเป็ดเลยดูตัวสินี่สามารถเข้ามาให้อาหารได้ด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปเนาะใกล้ชิดสัตว์ได้เกือบแทบทุกชนิดเลยนะสำหรับสวนสัตว์ตรงนี้เนาะดูสินี่อิงฟ้าเขาได้มาแล้วอ่ะอิงฟ้าเขาได้มาแล้วอิงฟ้าเขาได้มาแล้วอิงฟ้าให้อิงฟ้าน้องฟ้าเพราะว่ามันตัวใหญ่กว่ากระต่ายอีกน้องฟ้าดูสิไม่ต้องกลัวลูกเขากินเฉยให้ตัวนั้นด้วยสงสารเขาให้ครบทุกตัวลูกอันไหนให้ตรงแม่วางไว้ตรงแม่เลยให้กินกางเกงแม่เลยเองไอ้กินกางเกงแม่เลยเองเนี่ยอิงฟ้าให้เขากินกางเกงแม่เธอเลยให้ตัวอื่นบ้างลูกตัวนู้นก็หิวหน่อยเดินให้ได้ทุกตัวเลยลูกนี่อิงฟ้าตัวนี้ก็ได้นี่ตัวแม่ใหญ่กว่ากระต่ายอีกเธอชอบป่ะนั่งดีๆเขาไม่กัดหรอกเขาไม่มีฟันเฮ้ยฟันเขาเหมือนกระต่ายปะใช่ไหมนี่ไงนี่ไงไปจิ้มกระหมูบนทำไมมันกินใส่จมูกไปได้พอไม่กินไม่เอาไปให้นู่นตัวนู้น แค่แบบธรรมดา น้องฟ้าเดินให้ทุกตัวลูกเขาจะได้กินครบทุกตัวตัวนี้ได้กินหรือยังนู่นตัวนู้นยังดีๆนั่งให้ดีๆลูกแงบอุ้ยฟันเขามีข้างหน้าอิงฟ้าจ้ะฟันเขามี2ซี่ข้างหน้านะตัวนั้นยังไม่ได้เลยลูกตัวน้อยหนุนให้เขาไปเลยไม่ต้องกลัวเขาไม่กัดหรอกลูกอิงฟ้าตัวนู้นน่ะก็สงสารตัวนู้นน่ะตัวนั้นน่ะตัวนี้เลือกให้เขากินหน่อยเย้เก่งแจกทุกคนโอเคหมดแล้วตะกร้าไปคืนหรอกนี่เก่งมากรับไปต่อยิงดูแม่เธอนั่งคุยกับตัวนั้นเองหนูเขาเป็นเพื่อนกันเองนี่เลยนี่แล้วเราเข้าไปต่อว่ามีอะไรบ้างเนาะฟ้าออกไปแล้วนี่สำหรับที่ล้างมือสบู่ก็มีจุดอยู่ทุกจุดเลยนะสำหรับสวนสัตว์ที่นี่และที่สังเกตเห็นนะครับสำหรับสวนสัตว์ตรงนี้เนาะสะอาดมากจริงสะอาดจริงตั้งแต่เคยไปเที่ยวมาสำหรับทริปของอิงฟ้าเที่ยวสวนสัตว์นะครับดูสิตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะเราให้อาหารสัตว์เสร็จแล้วก็สามารถล้างมือด้วยสบู่นี่ตรงนี้อะไรอิงตัวน้องฟ้าตัวนี้อะไรปะขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ฮิปโปมีฮิปโปอิงนี่ดูดิตัวนี้จะเป็นฮิปโปนะ สนุกตรงไหนดูไหมสนุกตรงให้อาหารนี่แหละเพราะว่าสัตว์แต่ละตัวที่มีที่ให้อาหารหมดเลยนะ
นี่เด็กๆชอบมากดูสิเดี๋ยวเรามาดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างมีกี่ตัวไหน เดี๋ยวอยากจะโยนมาก นะนี่โหดูเขาอ้าปากที่ปูขาวอ่ะเนี่ยเขาจะอ้าปากรอนะอิงฟ้าเขาจะอ้าปากนะอิงฟ้าลูกอ่ะนู่นอิงฟ้าเขาจะอ้าปากเนี่ยแล้วก็โยนแตงโมเข้าอิงดูสิเนี่ยอิงเดี๋ยวได้รอดูสิเขาจะอ้าปากรอแล้วก็โยนลงไปข้างในเลยยิงดูสิยิงดูน่าสงสารอ่ะมันน่าสงสารทุกตัว เขากินทุกอย่างเลยอ่ะดูเดี๋ยวรอดูเขาโยนเข้าปากเลยนะดูสิยิงใช่น้องฟ้าต้องไปให้อาหารกระต่ายแล้วก็เป็นปลาคาร์ฟด้วยนะเราจะได้ใกล้กว่านี้โอเคปะฮิปโปเขากินเยอะอาหารของฮิปโปก็คืออะไรน้องฟ้าแตงโมใช่ปะเก่งมากนี่นกนั่นจระเข้ปะเราไม่เจอจระเข้อีรอบที่แล้วเขายังไม่ให้เข้านกยุงอินเดียนี่ไงสวยอ่ะนกยุงอินเดียเองอันนี้คือนกกระจอกบ้านไปต่อลูกไปยาวดูน้องฟ้าดูเขาเดินสิเดินสนุกเลยอ่ะทางนี้ขึ้นได้ตัวนี้จะเป็นจระเข้นะครับน้ำเค็มน้ำจืดเนาะนี่ว้าวอย่างเยอะยิงอย่างเยอะจระเข้อย่างเยอะตัวนี้จะเป็นลานจระเข้นะแต่เราไม่รู้ว่าฝั่งไหนน้ำเค็มน้ำจืดเราเดินไปดูเผื่อมีป้ายไปมาโว้ยิงโว้ตกเราตกลงไปไม่ได้นะยิงฟ้าอย่างเยอะอย่างเยอะแล้วมันกินอะไรเป็นขาโอ้หนูยิงฟ้าไปดูสิเราให้อาหารอะไรกินด้วยอะไรน้ำแข็งจระเข้ชอบกินน้ำแข็งเนื้อกินเนื้อนี่ไง มีเบ็ดให้อย่าง มันถ้าเราไม่ดูมันเหมือนรูปปั้นเลยเนาะ ยิงดูสิไหนโอ้ยิงดูตัวนี้ยิงตัวเบลเลอร์เลยยิงอย่าเผลอลงไปเชียวนะลูกนี่มาตอนนี้คือจระเข้นะเยอะจริงๆเฮ้ยเพื่อนยิงฟ้าอันนั้นอะไรช่วยขยับอ่ะ ก็เขาเป็นของจริงอ่ะเขาก็ต้องขยับอย่างนี้สิไปต่อแม่ทำไมจระเข้ต้องอ้าปากค้างตลอดเวลานี่เหตุผลปะอันนี้ฝั่งนี้จระเข้น้ำจืดเนี่ยโซนฝั่งเนี้ยจะจระเข้น้ำจืดส่วนฝั่งนี้จะเป็นน้ำเค็มเองเนี่ยแล้วเขาต่างกันยังไงจืดกับเค็มนี่ไงเขาก็มีวิธีการบอกนะครับว่าจระเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มยังไงก็มีอธิบายด้วยไปต่อเราต้องไปอีกเยอะเลยเรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยไปแม่ไปนี่คือว่าเดี๋ยวอิงดูอุ้ยอิงดูได้ไหมมันโดดสูงอ่ะอันนี้กำลังให้เหมือนกันได้ไหมเหมือนตกปลาเป็นไก่นะครับเป็นโครงไก่เนาะนี่ไปต่อน้องฟ้ามันโดดขึ้นมาคึบอย่างนี้เลยน้องฟ้าน่ากลัวใช่ปะเป็นสัญชาตญาณเหรอโหตัวนี้คือเซอร์วันแคทนี่ไงน้องฟ้าตัวอย่างเงี้ยเนี่ยนะเนี่ยเขานอนอยู่น่ะนี่ไงใช่มันเป็นเขาเป็นสัตว์ที่เขาเอามารวมไว้อะเราไม่เคยเห็นเยอะเหมือนกันนะที่เราไปตามสวนสัตว์อะหลายๆที่อะนี่ยิงแพะอยู่นี่ไหนกระต่ายแล้วร้องอย่างนั้นนี่มันแพะ
อ้าวก็พ่อนึกว่าฟ้าบอกว่ากระต่ายนี่อะไรเองอ้าวดูอิงฟ้าเขาคุยกับเพื่อนเขานี่ดูเพื่อนเขาคุยกับเพื่อนเขาไปเดินจะล้มนี่เขากินอะไรอ่ะน้องฟ้าสวัสดีครับ จำได้อยู่อ่ะ ไหน ถ้าเราดักที่เรามา นี่ไงเขากินหญ้าหรอกเธอสวัสดีค่ะแบะแพะแพะ ก็ลำดำไหมก็ลำดำ ไหนกระต่ายโอ้นี่ที่เขาตามหามาอิงฟ้าคือกระต่ายนี่กระต่ายอิงฟ้าก็ชอบกระต่ายมาถึงละนี่เขาย้ายจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ใช่ปะนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอิงฟ้าสวัสดีครับอิงฟ้าสวัสดีครับไอ้นี่กินไม่ได้นี่คือกล้องอิงฟ้าสวัสดีครับอิงฟ้าสวัสดีครับใกล้ชิดมากเลยนะอิงฟ้าสวัสดีครับก็จะเป็นที่ให้อาหารนะของทุกอย่างที่เป็นอาหารสัตว์นะครับ50 บาทก็ถือว่าให้เยอะนะเย้หมดเท่าไหร่แล้วนี่เท่าไหร่ลูก50 บาทชุดหนึ่งนี่50 บาทลูกค้าก็ขอบคุณค่าไปลูกไปนี่ยิงเร็วมาเดินเลยลูกเดินเลยให้เขาสิน้องฟ้าเพราะว่ามาให้นั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดิน้องฟ้ามาเด้นี่ฟ้าเขาอยู่ไหนอ่ะฟ้าเขาหายสงสัยกระต่ายกินไปแล้วเจอแล้วนึกว่ากระต่ายกินอิงฟ้าไปแล้วนู่นไม่มีนู่นไปขออิงฟ้านู่นเด็กๆก็ชอบมากนะครับสำหรับให้อาหารสัตว์นะนี่เพราะเราได้ใกล้ชิดด้วยนะนี่เมื่อกี้เราก็ออกจากกระต่ายมาแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันลิงกระรอกอ๋อนี่ไงลิงกระรอกไปน้องฟ้าไปเข้าไปได้ลูกเข้าไปเข้าไปเหมือนได้เดินเข้าด้านในเลยนะคุณแม่คะรบกวนนะขอข้างนอกดีกว่านะคะเดี๋ยวน้องจะดีกว่า โทษนะครับ ไอตัวนี้ตัวไหนมันเขาไม่ให้น้ำเข้านะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาตรงนี้อ๋อเป็นลิงกระรอก เดินเข้าด้านในเลยนะคะตัวน้อยอ่ะไปโน่นไปทางนั้นแล้วพวกพี่พยายามอยู่ใต้คานนะคะอ๋อครับผมขอบคุณครับนี่ไงเป็นลิงกระรอกนะเขาให้ใกล้ชิดได้ขนาดนี้เลยเหรอดูสิน่ารักอ่ะตัวน้อยน่ารักอ่ะเนาะดูสิเขาบอกว่าห้ามยืนใต้คานเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาจะขี้อยู่บนคานนะเราเดินเข้ามาเราก็พยายามจะอยู่ใต้คานอีกนิดตัวนึงเองนี่ตัวน้อยอ่ะเรียกว่าลิงกระรอกเขาก็เข้ามาก็คือห้ามจับนะครับไม่มีการจับเนาะสำหรับน้องๆหนูๆที่เข้ามาเนาะห้ามจับลิงเนาะเขาน่ารักอ่ะชอบเอาไปเลี้ยงได้ไหมเนี่ยจริงเอาไปเลี้ยงที่บ้านเราได้เนาะตัวน้อยอย่างนี้เนาะเขากินอะไรเป็นอาหารแอปเปิ้ลถ่ายรูปเร็วน้องฟ้าถ่ายรูปได้เดี๋ยวทำไมเขาหางไว้ข้างหลังยิงเพิ่งเคยเข้ามาในกรงลิงกระรอกใกล้ๆขนาดนี้ปกติไปเขาจะให้อยู่ห่างนี่ก็ลิงกระรอกยืนได้ด้วยยืนสูงด้วยยังไงลิงกระรอกดีอ่ะเจ๋งชอบเขาตัวสะอาดดีเนาะขาวเข้ามาดูได้นะครับใกล้ๆนี้นู่นตรงนู้นหลับตรงนี้ขี้เกียจนู่นหลับคาคานเลย
ไปต่อเขากินอะไรน้องฟ้าแครอทแอปเปิ้ลเหรอใช่ไหมโทษนะครับขอบคุณครับน้องฟ้าป่ะเหมือนกรงนกอะไรเพราะเขาตัวน้อยแต่ดีตรงที่ใกล้ชิดได้เลยอะนะเราออกมาแล้วจากลิงกระรอกเนาะ ท่านใดอยู่ลูกค้าด้านในอย่ายืนใต้คานนะคะเดี๋ยวน้องคืนชีใส่ เขาไม่ให้ยืนใต้คานนะเธอเขาไม่ให้ยืนใต้คานนะเมื่อกี้เพราะว่าน้องเขาจะขี้ตรงคานน้องฟ้านี่อะไรตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นี่เองน้องฟ้านี่อะไรใช่เหรอใช่อูฐเหรอใช่ไหมเดินต่อตรงนี้ก็จะเป็นอูฐนะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นอูฐก็ให้อาหารได้เหมือนกันไปต่อน้องฟ้านี่อะไรนี่อะไรลูกจิงโจ้ตัวนี้เป็นจิงโจ้แคะเผือกนี่ไงโอ้ยนอนสบายกันหมดเลยเนาะจิงโจ้แคะเผือกนี่ไงลูกอ่านสินี่ไปพ่อชอบตรงนั้นอ่ะชอบตรงลิงกระรอกอ่ะน้องน่ารักดิ ลินหน้าหล่อลินหน้า นี่ไงอันนี้โดยใช้ไอ้นี่ลิงอะไรเนี่ย ลินคนค่ะ เหรอนี่คืออะไรตรงนี้ม้าแคะลูกตรงนี้ม้าแคะฝั่งนี้น้องฟ้าดูม้าแคะเนี่ยนี่ไงอันนี้ก็จะเป็นม้าแคะนะ ไปไหนต่อเลยนะ นู่น ม้าแคะ น่ารักอ่ะ มาแคะ มันของปลอมเลย แคะแคะ ไม่แคะเนอะตัวใหญ่นั่นน่ะ แคะมา ไป แคะ ต่อมีตัวสีดำด้วย แคะ น้องฟ้าไปเร็วนี่อะไรฮะเอาดิน้องฟ้าไอติมเหรอนี่มีไอติมกินมีไอติมกินทุกที่เลยนะของพ่อเอาน้ำเปล่านะเราเดินดูรอบๆตัวนี้คือแรคคูนอยู่ไหนตัวเขาอะตัวเขาอยู่ไหนตึ๊ดเรามองหาแรคคูนกันแอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนแรคคูนแอบอยู่ไหนไม่เจออยู่ในพงนู่นนอนเล่นอยู่นู่นตัวแรคคูนอยู่นู่นตอนนี้น้องอิงฟ้าเขากำลังซื้อไอติมกินอยู่นะเพราะอากาศค่อนข้างร้อนเนาะตัวนี้เรียกว่าจิงโจ้แคะเนี่ยนอนหลับสบายเลยนี่ส่วนตัวนี้ล่ะตัวนี้คือตัวนี้ก็จะเป็นลิงนี่ตัวน้อยแต่คนละสายพันธุ์กับตัวเมื่อกี้นะที่เราเข้าไปในกรง อะไรตัวอะไร ตัวนี้คือฝั่งนี้ก็จะเป็นม้าลายนี่ม้าลายสัตว์เยอะมากเลยนะสัตว์เยอะมากที่เราไม่เคยเห็นนี่ม้าลายตูดเขานี่เราไปนั่งกินกันแล้วตรงนี้คือนี่นะที่เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งตัวนี้จะเป็นปลาช่อนอเมซอนใช่ปะตัวเลยให้อาหารได้ด้วยเบลเลอร์นี่จริงกับช่อนอเมซอนตัวใหญ่มากจะเป็นบ่อนี่เลยนะเยอะใหญ่มากลูกปลาเขาช่อนอเมซอนตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยยิงมาดูนี่น่ะโอ้โหตัวใหญ่จริงๆใหญ่มากกับแม่ออยก็นั่งกินไอติมแล้วนี่เมื่อกี้เราก็นั่งพักกินไอติมนะครับน้องอิงฟ้านะนี่ต่อไปเราก็จะเดินไปอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนของปลาคาร์ฟที่เราเคยให้อาหารปลาคาร์ฟ นี่ตรงนี้คือยีราฟตัวนี้คืออะไรอิงหงส์เหรอคืออะไร
นี่ไงนี่ไงหงส์ดำน้องฟ้านี่หงส์ดำมันจะไม่กินปลาเหรอดีรับคอยาวๆคอยาวๆดีรับป่ะเดินลงฝั่งนู้นเดินลงฝั่งนู้นดีกว่าเราฝั่งนี้คนเยอะนู่นไปให้อาหารปลาคาร์ฟนู่นกับนกนู่นที่เรายังไม่ได้ให้ที่ล้างมือทุกจุดเลยเนาะให้อาหารเสร็จเราก็ล้างมือด้วยนะให้สะอาดไปต่อตรงไปกรงนกเหรอแล้วเป็ดเขาจะไม่กินเหรอเฮ้ยไม่ใช่เป็ดหงส์ดำอะไรน้องฟ้าม้าแคะใช่ไหมนี่คือม้าดำนี่ไงเหลือเปล่าน่ารักถ่ายรูปได้ด้วยนะน้องฟ้าไปเดินต่อเดินกันเที่ยวกันมันตัวน้อยไปพ่อขี่ไม่ได้หรอกเขาก็จะให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปได้นู่นไงฝั่งนู้นไงอิงโซนไดโนเสาร์อ่ะนู่นไปไดโนเสาร์ก่อนเรายังไม่เคยเข้าตรงนี้บ้านนกเราเคยเข้าไปถ่ายรูปแล้วที่จับนกแล้วก็ถ่ายรูปได้ตัวนู้นจะเป็นโซนไดโนเสาร์ใช่ไหมนี่ไงไดโนเสาร์ไม่วิ่งหรอกวิ่งชนรถม้าสินี่ไงนี่บ๊ายบายน้องฟ้าบ๊ายบายนี่น้องฟ้าระวังนะลูกหนามนะต้นจริงปะน่ะต้นกระบองเพชรจริงๆเลยต้นจริงอ่ะเหมือนสวนนงนุชเลยเนาะนี่ม้านี่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เองนี่ไดโนเสาร์น้องฟ้าถ่ายรูปสิถ่ายรูปกับไดโนเสาร์หน่อยให้แม่ถ่ายให้ยิงอ่ะนี่ไดโนเสาร์อันนี้อะไรเองที่มันจะที่กินในแตงโมเมื่อกี้ปะน้องฟ้าเอาหัวเข้าไปเลยเอาหัวเข้าไปเลยนี่จระเข้ตรงนี้นกน่านกที่เราเข้าไปอ่ะตัวนี้อะไรอ่ะตัวนี้สวยอ่ะเนี่ยตัวอะไรน้องฟ้านี่หงอนก็สวยอ่ะเนี่ยนี่ยังสวยนกอะไรชื่อนกอะไรฝั่งนี้นกแก้วนกแก้วนกกระเรียงหงอนมงกุฎนี่เมื่อก่อนเรามาให้อาหารกระต่ายตรงนี้นี่กระต่ายตรงนี้ก็มีใช่เป็น2 ที่ยังกระต่ายตรงนี้ยังอยู่ให้ปลาคาร์ฟก่อนใช่ไหมไปตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาคาร์ฟตรงนี้เย็นดีพ่อชอบตรงเนี้ยเพราะนั่งใกล้ปลาคาร์ฟดี ยิงอย่างใกล้อ่ะยิงนู่นให้อาหารปลาไปเอาตรงนู้นฟ้าไปตามไปจ่ายเลยเพราะเราตรงนี้เนี่ยชอบบรรยากาศตรงนี้งับยังสวยสวัสดีครับยังสวยอ่ะมาแล้วยิงได้ยังเร็วมันกำลังมาหาพ่อแล้วนั่งลงฟ้ากำลังให้อาหารปลาแล้วยังมันอย่างใกล้ชิดดูเยอะแยะขนาดไหนดูยังเยอะยังสวยดูใกล้ชิดมากสำหรับดูเขาบุกมาหาเราดูปลาบุกปลาคาร์ฟบุกอิงฟ้าแล้วดู
สวัสดีครับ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 ดูเขาบุกมาหาเรานั่นน่ะอย่างเยอะอย่างใกล้ดูอย่างเยอะอย่างใกล้นี่อย่างเยอะอย่างใกล้เขากินอะไรนมหรือว่าโอนตินนมช็อกโกแลตหรือเปล่าเหรออาหารบดเหรออย่างเยอะดูเขาบุกมาหาเราสิเขาจะกินกล้องพ่อได้เองดูอย่างเยอะไอตัวขาวอ่ะตัวขาวกินแล้วจุ่มเยอะเกินไปแล้วโอ้มันดูดอ่ะเขาดูดเหมือนเด็กเลยอ่ะดูใกล้มากนั่งเย็นสบายเป็นโดมแล้วก็นั่งให้อาหารปลาไปชิวๆนี่เป็นไงหมดแล้วมั้งเดี๋ยวมันเขากินมือเท่านั้นเองหมดเกลี้ยงกี่บาทนะกี่บาท50 บาทว้าวไปเร็วไปต่อมันหมดแล้วน่ะมันโดดเขาก็ไม่ดูดแล้วลูกไปเอาไปคืนแล้วก็ไปให้อาหารนกเนี่ยใกล้จริงๆอ่ะนั่งให้ได้เลยอ่ะน้ำสะอาดนะครับเป็นน้ำไหลเวียนเนาะแล้วก็ไม่ให้เป็นเม็ดนะเขาบดแล้วให้ใส่ขวดดูสิเหมือนเขาเล่นน้ำอ่ะผมแล้วก็ต้นซากุระแล้วก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาคาร์ฟเย็นนะจากโซนนี้ได้สวยมากนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งโซนนี้กันเยอะพักผ่อนตรงนู้นก็จะเป็นที่ให้อาหารกระต่ายที่นึงโอเคตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกนะครับให้อาหารปลาคาร์ฟเสร็จแล้วตรงนั้นก็จะเป็นโดมของนกนะซึ่งคลิปที่แล้วเลยเคยเข้าไปแล้วโดมของนกตอนนี้เรามานี่ตรงนี้เลยไฮไลท์อยู่ตรงนี้เขาจัดคล้ายๆกับสวนนงนุชนะถ้าใครเคยไปเที่ยวเนาะนี่ก็จะเป็นต้นกระบองเพชรนี่โซนนี้เนาะลาบมันโลบมันก็จะค่อนข้างแดดหน่อยนึงของกินหมดเลยเนี่ยดูสิสวยอ่ะนี่มันต้นกระบองเพชรโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์คนะครับที่เช่นเดียวกันกับวัดตะโกนะครับวัดหลวงพ่อรวยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้น้องอิงฟ้าก็จะขอลาไปตรงนี้นี่ตรงนี้เขาจัดคล้ายๆกับสวนนงนุชที่พัทยาใช่ปะใช่นี่สวยมากสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนสำหรับใครอยากมานะครับตรงนี้น้องก็ไม่อ้อยทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็นสวนสัตว์ที่สะอาดแล้วก็ใหญ่แล้วก็สัตว์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปโอเคสำหรับคลิปนี้น้องฟ้ากับพ่อช้างกับแม่อ้อยก็ลาไปก่อนสวัสดีครับน้องฟ้าสวัสดีครับไปละ